ทุกคนคงคุ้นเคยกับศาสนาพุทธใช่ไหมครับคือไม่ว่าเราจะเป็นเด็กเนี่ยตอนเราอยู่หน้าเสาธงเราก็จะมีสวดมนต์ไหว้พระและวันนี้ผมก็เลยอยากที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องศาสนาพุทธแต่ว่าผมจะพูดกันในมุมมองของปรัชญาซึ่งคนที่นับถือศาสนาอื่นและไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้โดยศาสนาพุทธมีมุมมองด้านปรัชญาที่ลึกซึ้งมากๆโดยเฉพาะเรื่องของชีวิตและการเข้าใจตัวตนของเราซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาผมได้มีโอกาสบวชเป็นพระและมีโอกาสนั่งคุยกับหลวงปู่ที่วัดนั้นจากบทสนทนาที่ผมได้คุยหลายๆครั้งเนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจว่าผมเนี่ยสามารถมองศาสนาพุทธเนี่ยในมุมมองปรัชญาของเราได้ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเราก็สามารถปรับมาใช้ในชีวิตของเราได้ซึ่งในศาสนาพุทธเนี่ยมีหลักคำสอนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเราก็มาเข้าเนื้อหากันเลยแล้วกันคือศาสนาพุทธนะครับมีแนวคิดพื้นฐานที่เราเนี่ยจะต้องเข้าใจถึงธรรมชาติของความทุกข์หรือถ้าเรารู้จักกันแล้วนี่คืออริยสัจสี่ซึ่งประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคทุกข์นี่ก็คือความทุกข์ของเราเนี่ยแหละครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเจ็บป่วยหรือการตายหรือแม้จะเป็นเรารู้สึกทุกข์แล้วก็รู้สึกกดดันในที่ทำงานนั่นก็เป็นความทุกข์เช่นกันส่วนสมุทัยนั่นก็คือสาเหตุของความทุกข์ซึ่งมันเกิดจากการที่เรายึดติดกับสิ่งที่เราอยากได้หรืออยากที่จะหลีกเลี่ยงมันมากจนเกินไปนิโรธครับถ้าพูดเข้าใจง่ายๆก็คือการที่เรารู้ว่าความทุกข์เหล่านี้มันไม่ยั่งยืนเรารู้ว่าเราสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ได้เพียงแค่เราเลิกยึดติดกับมันมรรคก็คือหนทางในการหลุดพ้นจากความทุกข์ซึ่งจะมีเขาเรียกว่ามรรคแปดอย่างเช่นการมีสติการทำความดีแล้วก็การที่เราเนี่ยปฏิบัติตัวในทางที่ถูกต้องทีนี้เราเริ่มรู้จักแนวคิดพื้นฐานของศาสนาพุทธแล้วคราวนี้เราสามารถทำความเข้าใจกับแนวคิดเชิงลึกของปรัชญานี้ได้ง่ายขึ้นโดยถ้าเรามองในมุมปรัชญาเนี่ยคำสอนเหล่านี้มันจะสอนให้เรารู้ว่าชีวิตของเรานี่มันไม่แน่นอนหรือว่าอนิจจังนั่นก็คือชีวิตเรามันไม่แน่นอนครับหรือแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยชอบแต่โตมาเนี่ยเราอาจจะไม่ชอบมันแล้วนี่ก็คือความไม่แน่นอนในชีวิตและตัวตนของเรานั้นไม่ใช่สิ่งที่อยู่ถาวรหรือว่าอนัตตาสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความระมัดระวังมากขึ้นมีเหตุผลในการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นโดยแนวคิดของอนัตตาหรือว่าการไม่มีตัวตนเนี่ยมันมีความหมายว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่มีตัวตนคงอยู่ตลอดไปทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอถ้าเรายึดติดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปเราก็จะทุกข์เพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่อาจคงอยู่ตลอดไปอย่างเช่นความสำเร็จทางโลกความสุขทางทรัพย์หรือแม้กระทั่งปัญหาชีวิตของเราเนี่ยมันไม่คงอยู่กับเราตลอดไปแล้วเราจะประยุกต์เข้ามาใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไงนะฮะง่ายมากๆครับเริ่มต้นจากการฝึกให้มีสตินั่นก็คือการนั่งสมาธิไม่ว่า CEO คนใหญ่หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนักปรัชญาก็ตามเขาก็พูดเน้นถึงเรื่องการนั่งสมาธิเพราะการนั่งสมาธิเพียงแค่5นาทีหรือ10นาทีเนี่ยมันสามารถสร้างพลังงานบวกให้กับเราได้มันช่วยให้เรามีสติในการทำงานสามารถโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้เป็นเวลานานอีกทั้งยังทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นอีกด้วยมันเหมือนเป็นการที่ช่วยให้มูดของเราเนี่ยในแต่ละวันมันดีขึ้นนั่นเองซึ่งการนั่งสมาธินี่เริ่มเป็นที่นิยมในปัจจุบันมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ฝั่งโลกตะวันออกนะครับฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาเนี่ยก็เริ่มมีการเอาการนั่งสมาธิเข้ามาประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นก่อนฝึกซ้อมอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีการนั่งสมาธิเพื่อเขาจะเพิ่มสมาธิในการโฟกัสในสิ่งที่พวกเขาจะฝึกฝนและในทางจิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองเนี่ยการฝึกสมาธิครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยรู้ทันถึงความคิดและอารมณ์ของตัวเองมันจะลดการยึดติดมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมีความสุขได้มากขึ้นแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามสรุปเลยก็คือศาสนาพุทธนี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสนาเท่านั้นแต่ยังเป็นปรัชญาที่เน้นในมุมมองที่ว่าให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติของโลกแล้วก็การมีตัวตนของเราอยู่ซึ่งมันจะคล้ายๆกับปรัชญาของสโตอิกครับเขาก็พูดถึงเรื่องธรรมชาติแล้วก็การมีตัวตนของเราให้รู้ว่าตัวตนของเราเนี่ยนะมันไม่ยั่งยืนวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องคืนตัวตนของเรากลับคืนธรรมชาติไปดังนั้นในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราควรที่จะดูแลรักษาตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่จะคืนสิ่งที่ดีๆเนี่ยให้กับธรรมชาติไป
และการฝึกสมาธิของเราเนี่ยครับสามารถทำให้เรานี่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เราจะยึดติดกับสิ่งต่างๆนี่น้อยลงเหมือนสโตอีกเช่นกันครับก็คือสิ่งภายนอกเนี่ยมันไม่สามารถทำร้ายเราได้แต่มุมมองความคิดของเราเนี่ยทำร้ายตัวเราเอง ดังนั้นฮะต้องคุ้นคิดต้องระมัดระวังจิตของเรา มันก็เลยก็ต้องมีการฝึกสมาธิฝึกจิตใจของเรา และหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ประโยชน์กับพวกคุณได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่นับถือศาสนาหรือไม่ ก็สามารถปรับเอาแนวคิดนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เช่นกัน ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สามารถแชร์ให้กับคนรอบข้างของคุณได้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ